สวัสดีค่ะ รู้ก่อน ป้องกันได้ รักษาทัน โรคอัลไซเมอร์หรือ Alzheimer's disease ค่ะ โรคอัลไซเมอร์หรือ Alzheimer's disease ไม่ใช่เพียงแค่ความขี้หลงขี้ลืมตามวัย ฉันอยา แต่ กดู เป็นโรค ทีวี สมองเสื่อมชนิดที่พบบ่อยที่สุด เกิดจากความเสื่อมถอยของเซลล์สมองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองในส่วนของความจำ การคิด และพฤติกรรม พื้นฐานสำคัญเริ่มที่ฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นศูนย์กลางการสร้างความจำระยะสั้น ที่จะได้รับผลกระทบเป็นส่วนแรกค่ะ สาเหตุหลักทางพยาธิวิทยา เกิดจากการสะสมของโปรตีนที่ผิดปกติ 2 ชนิด ชนิดแรกคือเบต้าอะไมลอยด์ซึ่งมีลักษณะเป็นคราบเหนียวเกาะอยู่ภายนอกเซลล์ประสาท คราบเหล่านี้จะรวมตัวกันเป็นก้อนที่เรียกว่าพลากเข้าไปขัดขวางการส่งสัญญาณสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาททำให้การรับส่งข้อมูลในสมองหยุดชะงักค่ะ โปรตีนผิดปกติชนิดที่ 2 คือทาวซึ่งตามปกติจะช่วยพยุงโครงสร้างภายในเซลล์ประสาท แต่ในผู้ป่วยอัลไซเมอร์โปรตีนทาวจะบิดตัวและพันกันเป็นเกลียว เรียกว่า neurofibrillary tangles ทำลายระบบการขนส่งสารอาหารภายในเซลล์ จนในที่สุดเซลล์ประสาทจะฝ่อและตายไป เมื่อเซลล์ประสาทตายไปจำนวนมากจะนำไปสู่ภาวะสมองฝ่อหรือ brain atrophy กายวิภาคของสมองจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ร่องสมองจะกว้างขึ้นและลึกขึ้น ในขณะที่เนื้อสมองจะหดตัวเล็กลง โดยเฉพาะในส่วนที่ควบคุมการเรียนรู้และความจำทำให้ปริมาตรของสมองลดน้อยลงกว่าคนปกติในวัยเดียวกันค่ะ อาการในระยะเริ่มต้น เกิดอะไร มักเริ่ม ขึ้น จาก ฉันจำ การ ไม่ได้ สูญเสียความจำระยะสั้น ห้องนี้มันดูไม่ เช่น คุ้นเลย ถามคำถามเดิมซ้ำๆ ฉัน ลืม กำลั เห ง ตุการณ์ที่ ทำอะไร เพิ่ง อยู่ เกิดขึ้น หรือวางของผิดที่อย่างผิดปกติ ต่อมาจะเริ่มมีปัญหาด้านภาษา นึกคำศัพท์ไม่ออก และสูญเสียความเข้าใจในเรื่องของเวลาและสถานที่ ซึ่งเป็นผลจากการที่รอยโรคเริ่มกระจายไปสู่สมองส่วนหน้าและส่วนข้าง เมื่อโรคดำเนินเข้าสู่ระยะกลาง ผู้ป่วยจะมีปัญหาด้านการตัดสินใจและแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน หรือ executive function เช่น การทำตามขั้นตอนปรุงอาหารที่เคยคุ้นเคยกลายเป็นเรื่องยากลำบาก รวมถึงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์และบุคลิกภาพ เช่น กลายเป็นคนเก็บตัว หวาดระแวง หรือหงุดหงิดง่ายโดยไม่มีสาเหตุชัดเจนค่ะ อันตรายของโรคอัลไซเมอร์ไม่ได้มีเพียงเรื่องความจำ แต่ยังรวมถึงความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ การหลงทิศทางจนหาทางกลับบ้านไม่ได้ และในระยะรุนแรง ผู้ป่วยจะสูญเสียการควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย มีปัญหาในการกลืนอาหาร และระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง นำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย เช่น ปอดบวม หรือการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ การวินิจฉัยทางการแพทย์ในปัจจุบัน ใช้การประเมินสมรรถภาพทางสมอง ร่วมกับการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง CT สแกน หรือการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า MRI เพื่อดูลักษณะการฝ่อของสมอง รวมถึงการตรวจ PET สแกนเพื่อหาการสะสมของโปรตีนอะไมลอยด์ซึ่งจะช่วยให้แพทย์แยกแยะโรคอัลไซเมอร์ออกจากภาวะสมองเสื่อมชนิดอื่น ๆ ได้ค่ะ แม้ในปัจจุบันจะยังไม่มีวิธีรักษาโรคอัลไซเมอร์ให้หายขาด แต่การใช้ยาในกลุ่มยับยั้งเอนไซม์โคลีนเอสเตอเรสสามารถช่วยประคับประคองอาการและชะลอความเสื่อมได้ในระยะหนึ่ง การรักษาจะเน้นไปที่การควบคุมอาการทางจิตและพฤติกรรม ควบคู่ไปกับการปรับสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย และลดความสับสนของผู้ป่วยค่ะ การป้องกันและชะลอความเสี่ยงสามารถทำได้ด้วยการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ได้แก่การควบคุมความดันโลหิตและเบาหวาน การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมอง และที่สำคัญที่สุดคือการบริหารสมอง cognitive stimulations เช่น การอ่านหนังสือ การเข้าสังคม และการทำกิจกรรมที่ได้ฝึกทักษะการคิด เพื่อสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ ฝากกดไลค์ ติดตาม และแชร์ จะได้ไม่พลาดนะคะ หากต้องการความรู้ด้านสุขภาพเรื่องใด เขียนมาแนะนำได้ค่ะ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here
for a long and happy life